continue. We're going to go. What we just talked about was kind of the design, overall design of marriages. God set the pattern in motion, and unfortunately now what we're going to talk about is what happened next, which is the fall. ก็เมื่อที่เราคุยกันเมื่อกี้เองนะก็กำลังพูดถึงออกแบบของพระเจ้าเพื่อการแต่งงานอยู่นะแต่ว่าสิ่งที่เราจะพูดต่อไปเกี่ยวกับการตกในความรัก So again, I'll read the English. This is from Genesis 3. ธรรมการบทที่ And I'll read in its entirety. อาจารย์แอนดรูว์เขาจะอ่านทั้งหมด Unless you want to read it. Mr. Benz, can you read it? You need to know verses. Then read from Genesis chapter 3, verse 1 through 8. บทประการบทที่3ข้อ1ถึง8นะครับงูนั้นเป็นสัตว์ที่ฉลาดกว่าบรรดาสัตว์ในท้องทุ่งซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าได้ทรงสร้างไว้มันกล่าวแก่หญิงนั้นว่าจริงหรือที่พระเจ้าตรัสว่าเจ้าอย่ากินผลจากต้นไม้ทุกชนิดในสวนนี้หญิงนั้นจึงกล่าวแก่งูว่าผลของต้นไม้ชนิดต่างๆในสวนนี้เรากินได้แต่ผลของต้นไม้ต้นหนึ่งซึ่งอยู่ท่ามกลางสวนพระเจ้าตรัสว่าเจ้าอย่ากินหรือแตะต้องมันมิฉะนั้นเจ้าจะตายงูจึงกล่าวแก่หญิงนั้นว่าเจ้าจะไม่ตายแน่เพราะว่าพระเจ้าทรงทราบว่าเจ้ากินผลไม้นั้นวันใดตาของเจ้าจะสว่างขึ้นในวันนั้นและเจ้าจะเป็นเหมือนพระที่รู้ดีรู้ชั่วเมื่อหญิงนั้นเห็นว่าต้นไม้นั้นเหมาะสำหรับเป็นอาหารและมันงามน่าดูและต้นไม้ต้นนั้นเป็นที่น่าปรารถนาเพื่อให้เกิดปัญญาหญิงจึงเก็บผลนั้นแล้วกินเข้าไปแล้วส่งให้สามีของนางด้วยและเขาได้กินตาของเขาทั้งสองก็สว่างขึ้นเขาจึงรู้ว่าเขาเปลือยกายอยู่และเขาทั้งสองก็เอาใบมะเดื่อมาเย็บเป็นเครื่องปกปิดอวัยวะส่วนล่างของเขาไว้ในเวลาเย็นวันนั้นเขาทั้งสองได้ยินพระสุรเสียงของพระเยโฮวาห์พระเจ้าที่จะดำเนินในสวนอาดัมและภรรยาของเขาก็ตัวจากพระพักตร์ของพระเยโฮวาห์พระเจ้าท่ามกลางต้นไม้ต่างๆในสวนนั้น Okay, so what we'll do is we'll go through like we did last time and talk about specific points and again make this practical to what we see today. ในเมื่อที่เราคุยกันครั้งที่แล้วนะเราจะหาจุดประเด็นที่สำคัญอยู่ So the first thing we notice, of course, is that the serpent, which is Satan, tempts Eve. ก็เราเห็นว่าที่แรกก็หมูก็ที่เป็นพยายามก็หลอกลวงเอวา And it was Eve, or the woman, who was deceived. ก็เป็นเอวานะที่ถูกการหลอกลวง If you remember from what we just read earlier, it was Adam who first had the warning. ก็เราเข้าใจว่าอาดัมก็เป็นคนแรกที่พระเจ้าทรงเตือนอยู่ But it was Eve that was deceived. แต่ว่าก็เป็นเอวาที่ถูกการหลอกลวงอยู่ Now, if you think about that, there must not have been much communication happening. แต่ถ้าเราคิดถึงอย่างนี้ก็รู้สึกว่าไม่มีการคุยกันระหว่างสามีภรรยา Because if Adam was warned, he knew that he shouldn't eat of that fruit. ถ้าอาดัมเขาต้องการเดินก่อนนะก็เขารู้ว่าเขาไม่ควรจะกินจากผลไม้นั้น And he should have communicated that to Eve. เขาควรจะบอกอย่างนี้กับเอวา So Eve should have known that. แล้วก็เอวาเขาจะรู้ So either Adam didn't communicate adequately, or if he did, then Eve knew and she ignored what was communicated. So ก็เป็นไปได้อาดัมนะเขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้อธิบายชัดเจนเลยหรือเอวาเขารู้แล้วก็เขาตัดสินใจที่จะไม่ฟัง So this points to good communication in the relationship. So เพราะฉะนั้นก็เมื่อเรากำลังดูนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะมีการคุยกันที่ดีในความสัมพันธ์ And I'm probably the first to admit, and again, I don't want to say that all men are not good communicators, but I think this is probably one thing for me that I need to work a lot on. ก็ไม่อยากจะพูดถึงผู้ชายทุกคนนะก็ไม่ค่อยเก่งในการอธิบายหรือการคุยกันแต่ว่ารู้สึกว่าเราอ่อนในจุดนั้น Maybe that's a specific challenge for the men to make sure that we're communicating adequately. ก็เป็นการท้าทายที่ดีนะก็เพื่อผู้ชายที่จะอธิบายที่จะคุยกันชัดเจนนะที่จะให้เขาเข้าใจ What we do know, of course, from the story is that deception did take place, and they did disobey God, God's command. แล้วก็เราเห็นว่าก็ทั้งสองอยู่ก็ปฏิเสธพระเจ้า
Now, what was established earlier was what we would say is the order or the design of marriage. ก็เราเห็นว่าที่แรกนั้นการออกแบบของพระเจ้าเพื่อการแต่งงาน So Adam was the head and Eve was the helper. อาดัมก็เป็นหัวหน้าก็เป็นศีรษะนะแล้วก็เอวาก็เป็นผู้ช่วย So when Satan came and tempted Eve, if we think about it, what should have Eve have done? เพียงคิดถึงเมื่อซาตานนั้นก็มาหลอกลวงเอวาควรจะทำอะไร Eve should have gone to her husband, Adam, and they talked this out and thought about it together. เอวาควรจะไปคุยกับอาดัมแล้วก็ให้ทั้งสองคนคุยกันที่จะตกลงทำอะไร But from the biblical text, we don't see any of that. We don't see that they talked about it first. It seems like Eve made a decision from what Satan had presented to her. จากข้อพระคัมภีร์นะก็เราเห็นว่าเอวาก็ไม่ได้ไปคุยกับอาดัมเลยก็เขาตัดสินใจเองที่จะทำ So whereas perhaps Adam didn't communicate adequately, we know that Eve, of course, also did not abide by the relationship that God had set forth. แล้วก็ในขณะที่เราเห็นก็เป็นไปได้อาดัมเขาไม่อธิบายชัดเจนนะก็เป็นการเกี่ยวกับการสั่งของพระเจ้าแต่ว่าเอวาเขาไม่ได้ตามความรับผิดชอบของเขา What do we learn from this story? ก็เราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ What we should learn is this: as God set up the order, it is the husband who needs to make the last and crucial decision. ในขณะที่พระเจ้าทรงสร้างระบบระเบียบในการแต่งงานนั้นก็สามีควรจะเป็นคนสุดท้ายที่ตัดสินใจ Now, that's not by punishment that the husband should make the decision. That's by God's design. นี่ไม่ใช่การวินัยต่อผู้หญิงแต่ว่านี่เป็นการออกแบบของพระเจ้าแผนของพระเจ้า And as I said earlier, actually, that comes with more judgment. อันนี้มาเกี่ยวกับการตัดสินของพระเจ้าในขณะที่ผู้ชายเขามีความรับผิดชอบมาก Because later, God will hold the husband responsible for the decisions that he has made. ว่าอีกไม่นานก็พระเจ้าทรงให้ความรับผิดชอบเพื่อการความแบบนี้อยู่กับสามี As long as the wife has submitted to the husband, then it is the husband that will be held responsible. ในขณะที่ผู้หญิงหรือภรรยาเขายอมฟังสามีนะสามีเขาจะเป็นคนที่รับความรับผิดชอบ So in the relationship, God has to ask the wife one question, that is, did you submit to your husband? ในความสัมพันธ์ก็พระเจ้าก็มีคำถามสิ่งเดียวนั้นกับภรรยาคือว่าคุณยอมฟังสามีไหม The question that he would ask the husband is, did you lead biblically? Did you lead according to my plan? แล้วก็คำถามที่พระเจ้าก็จะถามสามีคือว่าคุณนำครอบครัวตามออกแบบของพระเจ้า One other thing that relates to this, if you remember in the New Testament, Paul gives the command that females are not to be the pastor, take the pastor role. ในขณะที่เปาโลนั้นในพระคัมภีร์ใหม่นะก็เขาออกคำสั่งว่าก็ผู้หญิงไม่ควรจะเป็นศิษยาภิบาลหรือเป็นผู้นำในคริสตจักร Again, this is not because of punishment. This is simply because of the order of relationship that God set. อันนี้อีกครั้งหนึ่งไม่ใช่การวินัยของพระเจ้าแต่เป็นระบบระเบียบที่พระเจ้าทรงตั้งไว้อยู่ And of course, there could be problems that result from improper alignment of this relationship. แล้วก็มีปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะเมื่อเรานอกระบบนะแล้วก็ความรับผิดชอบไม่ถูกต้อง For example, if the man is weak and is not accepting the headship, that will create a lot of problems. ยกตัวอย่างนะถ้าผู้ชายอ่อนแอนะเขาไม่ยอมรับเป็นหัวหน้าของครอบครัวก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัว That will force the wife then to take some of the leadership role, which is supposed to be the husband's role. อันนั้นจะบังคับผู้หญิงนะที่จะรับเป็นมีส่วนหนึ่งในการเป็นผู้นำของครอบครัว So for everything to be in balance like it should, you've got to pay very close attention to the way God set up the relationship. แล้วก็ที่จะออกแบบเหมือนที่พระเจ้ากำลังขออยู่นะก็เราต้องระวังด้วยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ As we continue in that passage, it says that after the fall, one of the consequences was that Eve's desire shall be for her husband, and he, Adam, shall rule over her. แต่ก็มีอีกผลนั้นก็ที่ออกจากการทำบาปอยู่ในส่วนเอเดนคือว่าความปรารถนาของเอวาที่จะตามสามีแล้วก็สามีก็จะเป็นหัวหน้าของภรรยา
Now, as we've already discussed, Adam was already the leader, so this is not necessarily a new command, but the intensity has now changed. โอเคอันนี้ไม่ใช่เป็นคำสั่งใหม่พระเจ้าทรงสั่งอยู่แล้วว่าอาดัมเขาเป็นศีรษะเขาเป็นหัวหน้าของครอบครัวแต่ว่าเดี๋ยวนี้ความหมายก็วุ่นวาย Whereas before the fall, the relationship between Adam and Eve was designed that Eve would be the helper and would submit, and Adam would be the leader. ตอนนี้ความบาปเข้ามาในโลกนั้นก็อาดัมเขาจะเป็นหัวหน้าหรือเป็นศีรษะของครอบครัวแล้วก็เอวาเขาจะเป็นผู้ช่วย But now there's a lot of conflict, and that results in the desire of Eve to take the role of the husband. แล้วก็เดี๋ยวนี้เรามีการขัดแย้งกันเพราะว่าเอวาเขาอยากจะมีส่วนบทบาทของสามี And for the husband to improperly or unfairly rule over the wife. แล้วก็บางครั้งก่อนนั้นออกที่สามีนั้นเขาจะเป็นหัวหน้าหรือเขาจะเป็นคนที่คุ้มครองภรรยาก็ไม่ค่อยยุติธรรม One lesson the husband should take from this is not God telling the husband to be a dictator. ก็อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นบทเรียนหนึ่งที่พระเจ้าไม่ได้สร้างสามีนะที่จะเป็นหัวหน้าโดยความรุนแรงอยู่ This is, or the proper way to understand this is that husband and wife should talk together, but the husband should make the final decision. วิธีดีที่จะดูออกแบบนี้นั้นคือว่าสามีกับภรรยานั้นควรจะคุยกันอยู่แต่สุดท้ายต้องเป็นสามีที่ตัดสิน And of course, this does not mean that the husband has any right to physically abuse the wife or mentally abuse the wife. แล้วก็อันนี้ไม่ใช่หมายความว่าสามีก็มีสิทธิ์ที่จะทำรุนแรงต่อภรรยา But it does mean that there will be conflict in the marriage. แต่นี้แสดงออกโดยว่าก็จะมีการขัดแย้งกันนะก็ในการแต่งงาน So it's very important that you understand there will be conflict, and recognizing that there will be conflict goes a long way because you know it's going to happen. ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะที่จะรู้ว่ามันจะมีปัญหาในการแต่งงานก็อันนี้จะเกิดขึ้นแน่ๆ Actually, we didn't read this, but right toward the tail end of chapter 3, it talks about how Jesus Christ will actually conquer Satan. ก็เราไม่ได้อ่านข้อนี้นะแต่ว่าสุดท้ายในบทที่3นั้นก็อันนี้อธิบายว่าพระเยซูคริสต์ก็จะชัยชนะพยามาร So there actually is a promise of salvation in chapter 3 of Genesis. มีการสัญญาเพื่อความรอดนะในปฐมกาลบทที่3 And of course, as we go to the New Testament and realize what is salvation, it teaches us that salvation is equal for both husband and wife. ก็ในครั้งที่เราไปพระคัมภีร์ใหม่นั้นก็เราจะเห็นว่าความรอดคืออะไรนะแล้วก็เราจะเห็นว่าก็จะเท่ากันกับสามีและภรรยาด้วย So whereas a husband has a very different role than the wife, as far as salvation is concerned, it is by faith alone. Husband and wife, again, are extended the same opportunity. ก็ไม่ว่าสามีนะก็มีบทบาทที่แตกต่างกันจากภรรยาก็ภรรยากับสามีนะก็เขามีโอกาสที่จะรับพระเจ้าเท่ากันอยู่ So as we think about what we talked about earlier, the way that the marriage is set up, and then after the fall, as conflict came in, it helps us better understand our individual roles and what may or may not happen if everything's out of order, out of line. ในขณะที่เราดูว่าอะไรที่เกิดขึ้นหลังจากการความบาปเข้ามาในโลกนี้นะก็เราสามารถที่จะเห็นชัดเจนว่าก็ระบบระเบียบของพระเจ้าเพื่อการแต่ง So as Pastor Ricky said earlier, I think it's very important that we consistently look at our marriages and make sure that they are in order the way God intended. ที่อาจารย์ริกกี้บอกก่อนว่าก็เป็นเราควรจะดูการแต่งงานของเราเลยแล้วก็ดูว่าเราพร้อมไหมกับออกแบบของพระเจ้า So there's more questions related to this that I'd like you to consider, and you can decide whether you consider that here or if you consider it before you go to bed tonight. But I'll read the two questions in English, and I think they may be translated. But again, with your spouse, you need to consider these questions. Think about this. Number one, it says, what sort of conflicts exist in your marriage? So try to positively identify a conflict or several conflicts. โอเคมีคำถามอยู่นะก็มี2คำถามที่มีอยู่นะก็ในหน้าที่3ก็บอกว่าเมื่อเรามีการขัดแย้งกัน
ธิสมรสก็แก้ไขปัญหาได้เรามีปัญหาอะไรบ้าง And the second question is, how can you biblically work through those conflicts? เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ตามพระบิดาเนี่ย And obviously, after you discuss that, pray together. แล้วก็หลังจากคุยกันนั้นก็คงควรจะอธิษฐานนี้ด้วยกัน One other thing that I'll ask her, if you could try to do this tonight, because when we break apart tomorrow, husband and wife, we're going to consider the verses in Ephesians 5, verses 22 through 28. พรุ่งนี้นะเมื่อเรากำลังเป็นกลุ่มนั้นก็เราจะมีคำถามเกี่ยวกับเอเฟซัสบทที่5ข้อที่22ถึงข้อที่28 So if you have time, or if you're still awake tonight, if you could try to read that before you go to bed, that would be wonderful. โอเคแล้วก็ก่อนคุณนอนนะถ้าเป็นไปได้ก็อ่านเอเฟซัสบทที่5ข้อที่22ถึงข้อที่28 So we'll end tonight and think through those questions, pray together, and read Ephesians 5. That would be wonderful. โอเคso มีคำถามหนึ่งคือว่าเดี๋ยวนี้เขามีปัญหามีการขัดแย้งกันนะก็ในการแต่งงานของคนไหมเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ตามพระคัมภีร์ได้ไหมและเราควรจะคุยกันเรื่องนี้แล้วก็อธิษฐานอยู่แล้วก็ช่วยขอให้คนอ่านเอเฟซัสบทที่5ข้อที่22ถึงข้อที่28ก่อนพรุ่งนี้เช้า Alright.